สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำหมวกมัดย้อมเก๋ๆกัน เริ่มแรกเลยค่ะ เราเตรียมหมวกสีขาวล้วนมา1 ใบ จากนั้นเราเอาไปชุบน้ำให้หมาดๆนะ แล้วเราก็เอามาพับยังไงก็ได้แล้วแต่เรา พอพับเสร็จแล้วเราเอายางมัด พอมัดเสร็จเดี๋ยวเราเอาไปลงสีกันค่ะ สำหรับการลงสีไม่ยากเลยค่ะ เราจะลงสีไหนก็ได้ตามใจเรา เราจะใช้2 สี3 สีหรือว่าสีเดียวก็ได้ แล้วก็ใส่ลงไปเลย พอลงสีเสร็จเดี๋ยวเราจะเอาไปซักกันค่ะ พอซักเสร็จทีนี้เราก็จะได้หมวกน่ารักมา1 ใบ อันนี้ก็จะทำเป็นสีน้ำเงินกับสีเหลือง เป็นคล้ายๆตัวมินเนี่ยนในการ์ตูนเนาะแต่ทีนี้ใครอยากทำเป็นแบบไหนก็แล้วแต่เลยค่ะทำได้ตามใจชอบเลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ